พอแล้วจบหน้าแล้วไปรับที่โรงเรียนแล้วแป้งวันนี้เป็นวันครบรอบที่เรารักกันมา15 ปีอะไปกินข้าวกันไหม2 ทุ่มตรงนะเรารอเลยนะเหมือนคนแต่งงานอีกแล้วเป้งเรามามีลูกกันไหมไม่อยากเลยหันหน้าแบบนี้ตัวแล้วพร้อมเมื่อไหร่เราคุยเรื่องนี้กันใหม่นะแต่ที่พอแกถึงบอก ไม่แน่ใจครับนี่แกลืมนัดใช่ไหมนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกไงเป้งมันไม่ใช่แค่ลืมนัดแล้วแต่แกลืมไม่ได้ตอบว่าแกยังมีเราอยู่อะใช่แล้วแล้วเวลาแกร้องไห้กันใช่แล้วเอาไว้แกมีสติแล้วค่อยมาคุยกันนะว่าเรายังสำคัญกับแกอยู่หรือเปล่าแกจะให้เราเลือกได้ไหมแกรู้เราเลือกแกไม่ได้อะ คือเรารู้สึกว่าชีวิตเราหมุนตามแกตลอดเลยอะเราขอถามแกเลยนะถ้าอีก10 ปีข้างหน้าแกยังเห็นเราอยู่ในอนาคตแกบ้างไหมอะ แกเพิ่งคิดไปไกลสินี่แกคิดไปไกลแกก็น้อยแบบนี้ร้องไห้อีกแล้วแกก็รู้อะถ้าแกร้องไห้แกก็ไม่คุยด้วยเหตุผลไม่อยากเห็นหน้าบอกให้ออกไปไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอผมไม่ไปผมจะไปก็ต่อเมื่อพี่หายเสียใจพี่จะน้ำตาทำไมเนี่ยไม่อยากร้องอะ ไม่ต้องอายเดี๋ยวผมบังให้เราไม่ได้สนิทกันอะเราไม่ต้องมาสนใจพี่ก็ได้พี่ไม่ต้องแว่นน้ำตาแล้วพี่อยากร้องอ่ะพี่ก็ร้องออกมาเลยเวลาคนเสียใจอ่ะเป็นใครๆเขาร้องกันทั้งนั้นอ่ะคนไข้เสียใจอ่ะก็ร้องไห้ออกมาเลยร้องเสร็จก็แค่เช็ดน้ำตาเองแล้วหมอจะดูแลเอง